สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องแก้มชาแนลเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนนะ โอเคมีตัวละครอยู่อย่างนี้เราไปกดดูเลยนะเอาตัวไหนดีโอเคมีแค่นี้เราไปดูแมวดีกว่าเอาแมวตูดจีนก็ใส่แว่นดีไหมหรือไม่ใส่ดีโอเคไม่ใส่งั้นใส่แก้มแทนละกัน แล้วก็มีปากเป็ดด้วยเดี๋ยวเราโฆษณากันนะทุกคนโอเคโฆษณาเสร็จแล้วได้ปากเป็ดมาแล้วแต่ไม่อยากใส่เริ่มกันเลยเก็บเหรียญลบย่อไว้ต่อไปเห็นมายังโอเคย่องเงียบไปมายังยังไม่มาไปก่อนโอเคได้บ้านขนมคิงนะแล้วก็อยากได้ตัวละครเชียร์ลีดเดอร์โอเคเริ่มกันเลยเก็บเหรียญตามรถเจ็บเหยียบน้ำผึ้งทำไมเนี่ยแล้วก็เป็นตัวช่วยได้ดีนะเนี่ยช้าโอเคปล่อยแล้วถึงบ้านขนมปังคิงแล้วอีกนิดเดียวจะได้คุณเชียร์ลีดเดอร์แล้วโอเครอก่อนแล้วก็ลบเงียบไปย่อยต้องกดปุ่มด้วยเนี่ยมันยากไวมากเกือบไปแล้วดีนะหลบทันโอเคได้กล่องของขวัญแล้วก็ได้คุณเชียร์ลีดเดอร์แล้วกดตรงไหนเนี่ยกดตรงนี้โอเคงั้นเราไปดูโฆษณาเพื่อรับคุณเชียร์ลีดเดอร์กันเลยโอเคเสร็จแล้วดูโฆษณาเสร็จแล้วได้คุณเชียร์ลีดเดอร์มาแล้วเย้โอเคใส่คุณเชียร์ลีดเดอร์อัตโนมัติมากโอเคเอาแมวสายพันธุ์อะไรนะวิเชียรมากเอาหมวกอะไรดีไม่เอาหมวกอันนี้ดีกว่าโอเคไปนี่ทุกคนต้องหลบแบบว่าที่มีลายปีกด้วยนะเพราะถ้าเกิดไม่มีลายปีกแปลว่ามันมีชีวิตแล้วถ้าเกิดมันโดนแสงเลเซอร์มันก็จะบินหนีแล้วทุกคนจะโดนแมวจับได้โอเคผ่านแล้วโฆษณามาตอนไหนไม่เอาหนวดโอเคไปต่อนี่อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันก็จะหาเราไม่เจอเนี่ยดูนะนี่มันบินไปแล้วโอเคเราได้จานผลไม้มาแล้วก็ต่อไปคือไม่ใช่ติดวิเชียรมากแล้วคือไม่ชี้น้องหมามาบังน้องหมามาช่วยน้องแมวด้วยโอเคเราผ่านไปได้อย่างหวุดหวิดมากโอเคได้จานผลไม้ใช่แล้วก็จะได้คุณแม่ชีมันคืออะไรมีอะไรใส่ไหมมีอะไรแบบเพิ่มขึ้นมานี่คือใครอันนี้ไม่ชีอันนี้ก็คือเจ้าสาวโอเคไปนี่ต้องแอบอย่างนี้นะถ้าเกิดแอบในไม่ใช่กันแจแจกันจะใส่มันอาจจะโป๊ะแตกโดนแมวจับได้โอเคแล้วเราก็ชนะแล้วไปต่อ go โอเครถอะไรสักอย่างโอเคผ่านได้ไม่ได้เหรียญเลยเกือบไม่รอดโอเคไปต่อเร็วมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นโคตรจะไวเกือบเราได้กล่องของขวัญมาแล้วเย่ก็
จะได้คุณแม่ชีขอจบคลิป กดตรงรับเหรียญ บ๊ายบาย แต่เราไม่เอาไง มีคนโทรมาเดี๋ยวขอ